บุพเพสันนิวาสอีกมุมมองหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองแบบตลกอะสมัยใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่คนดูน่าจะดูแล้วมีความสุขแล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกใหม่แน่นอน